ปลาบึกนะครับยังไม่ได้ส่งผลกระทบแค่จังหวัดหนักๆเท่านั้นภาคใต้ที่ชุมพรนี่นะฮะปรากฏว่าแรกๆเนี่ยหลายคนก็จับตาไปที่จังหวัดนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยเกิดน้ำท่วมนะฮะเกิดน้ำท่วมก็คือพิษของปลาบึกนี่แหละครับฝนตกระยะนานนี่นะฮะสภาพโดยเฉพาะถนนสายเอเชีย 41 นี่นะฮะเป็นถนนสายหลักขึ้นลงภาคใต้บริเวณสี่แยกปฐมพรชุมพรเมืองใหม่ระยะทางตรงนี้นี่แหละครับประมาณ2 กิโลนี่แหละครับน้ำก็ท่วมถนนอย่างที่เห็นนี่เลยนะฮะบางส่วนบางช่วงเนี่ยต้องปิดการจราจรเลยนะครับรถใหญ่เท่านั้นที่ผ่านได้ก็น่าจะเป็นรถที่นำข้าวของไปช่วยผู้ประสบภัยนี่แหละครับนี่แหละฮะสภาพบริเวณถนนสายเอเชียนะครับตรงสี่แยกปฐมพรในจังหวัดชุมพรนะครับระดับน้ำสูงบางช่วงเนี่ยประมาณ 20-35 เซนก็อย่างที่บอกนะครับรถเล็กไม่สามารถผ่านได้ตอนนี้มีการบูรณาการกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าชุมพรเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ลงไปดูเพราะว่าจุดนี้นี่นะฮะไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติลักษณะฝนตกแบบไหนอย่างไรนี่นะฮะน้ำก็จะต้องท่วมตลอดตรงจุดนี้แล้วก็เหมือนเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อที่จะลงไปภาคใต้นี่นะค่อนข้างที่จะหนักเลยนะฮะแล้วก็ถ้าถามว่าสภาพอากาศตลอดตั้งแต่ปลาบึกเข้ามานี่นะฮะฝนก็ตกตลอดนะครับเหมือนลักษณะฝนลำคาญคือตกอย่างต่อเนื่องก็ทำให้น้ำท่วมอย่างที่เห็นนี่นะครับก็ทำให้หลายพื้นที่นั้นต้องลงไปอำนวยความสะดวกนะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยนี่นะฮะกับทางด้านมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับนำเข้าของลงไปช่วยผู้ประสบภัยภาคใต้หลายวันแล้วนะครับเราจะคุยกับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับสวัสดีครับพี่ไทยครับสวัสดีครับผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านนะครับค่ะตอนนี้อยู่ตรงจุดไหนยังไงครับพี่ตอนนี้เอาข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มมาให้กับคุณยายซึ่งอยู่ในบ้านไม่สามารถที่จะออกไปได้คือคุณยายจะเสียสายตาข้างหนึ่งนะครับตาบอดข้างหนึ่งนะครับอายุก็คุณยายอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยคุณยาย92โอ้ค่ะอายุ92อยู่คนเดียวเลยใช่ครับอยู่ในบ้านนะเขาไม่รู้ว่าน้ำท่วมไงเขาไม่รู้นะเพราะว่ามันเหมือนกับบ้านแกเหมือนกับอยู่เป็นเกาะน้ำมันล้อมรอบอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไทยอยู่ในจังหวัดชุมพรใช่ไหมครับอยู่ในจังหวัดชุมพรแยกปฐมพรออกมาประมาณสัก2 กิโลได้แต่น้ำท่วมถนนทั้งหมดนะครับค่ะอย่างนี้เนี่ยการทำงานเป็นยังไงครับพี่ไทยหมายถึงว่าเราจะต้องมีทีมที่ลงพื้นที่ไปดูว่าบ้านไหนจุดไหนที่ยังมีคนติดค้างแล้วทีมงานก็เข้าไปหรือว่าเราเองนี่แหละลุยเข้าไปพร้อมของเลยครับเมื่อกี้ได้เข้าไปกับจำนวนอาสาก็ประมาณ20 นายแล้วก็นพยาบาลอีกประมาณ 6-7 นายนะครับที่เข้าไปในพื้นที่เมื่อสักครู่นี้ก็ลุยน้ำกันเข้าไปก็สอบถามตามบ้านต่างๆเนี่ยในขุนกระทิงเนี่ยนะครับที่ขุนกระทิงเข้าไปลึกประมาณสัก8-9 กิโลนะครับน้ำก็ท่วมบ้างเว้นบ้างท่วมแต่น้ำแรงมากน้ำแรงแล้วก็ลึกประมาณโคนขาครับ4 wheel drive เท่านั้นที่จะเข้าไปได้แล้วทีนี้เข้าไปสำรวจดูแล้วเนี่ยก็จะมีบางส่วนนี่เขาออกจากบ้านไปเพื่อไปอยู่ตามศูนย์อพยพแต่บางส่วนเขาก็อยู่ที่บ้านทีนี้เราก็ไปสอบถามว่ามีกี่คนหลังนึงกี่คนหลังนึงกี่คนเราก็จดจำนวนเอาไว้ก็ได้ประมาณสัก300 กว่าคนก็เดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้เข้าไปที่ปั๊มแล้วไปสั่งให้โรงครัวเนี่ยทำอาหารก็มีผัดซีอิ๊วมีผัดไทยที่เราจะต้องทำแล้วก็เอาไปมอบให้กับผู้ที่ติดอยู่ในบ้านเย็นวันนี้ซึ่งอาหารเย็นเขาจะต้องได้จากมูลนิธิร่วมกตัญญูครับครับพี่ไทยครับที่ลงไปที่ขุนกระทิงที่ชุมพรนี่นะแล้วมีตำบลอื่นอำเภออื่นอีกไหมครับที่ได้รับผลกระทบตรงนี้มีขุนกระทิงแล้วก็มีอะไรนะบ้านนาฮะบ้านนาขุนกระทิงแล้วก็บ้านนา2 หมู่บ้านนี้นะครับที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเพราะว่าคืนนี้ประมาณสัก3-4 ทุ่มน้ำจะขึ้นมาสูงอีกพวกผมก็ต้องเฝ้าระวังด้วยจนถึงเที่ยงคืนถึงตี 1ครับค่ะแล้วตอนนี้ความช่วยเหลือที่ยังขาดแคลนมีอะไรอีกบ้างไหมคะที่ทางคนกรุงเทพหรือคนในภาคอื่นๆจะสามารถส่งลงไปให้กับพี่น้องภาคใต้ได้อะค่ะผ่านมูลนิธิอะค่ะก็มีน้ำดื่มนะครับตอนนี้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ขับรถมาแล้วก็ซื้อน้ำที่
เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ค่ะ ซื้อน้ำตามที่ศูนย์การค้าต่างๆเนี่ยเอามามอบให้มูลที่ร่วมกตัญญูเยอะมากเลยครับตอนนี้แล้วก็ทยอยใส่รถปิกอัพแล้วก็ขนเอาไปให้กับผู้ที่อยู่ข้างในหรือที่ประสบอุทกภัยอยู่เอาไปแจกให้บ้านละ3 แพ็ค 4 แพ็คมั่งอะไรแต่แจกให้เขาไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีอย่างเงี้ย ค่ะ ซึ่งมูลนิธิทำงานร่วมกับทางหน่วยราชการด้วยใช่ไหมคะในการประเมินสถานการณ์ร่วมกัน ได้ไม่ไปประชุมมากับท่านผู้ว่าราชการและก็ท่านรองผู้ว่าราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.อบจ.นะครับก็ได้รับมอบหมายมูลที่ร่วมกตัญญูได้รับมอบหมายให้ดูแล2 ตำบลนี้คือบ้านนากับ ขุนกระทิง นะครับ ค่ะ ใช่ครับ ค่ะ ก็มีพี่น้องประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือก็อยู่ประมาณตีแล้วประมาณนะฮะสัก700-800 คน ค่ะ ครับ และในส่วนของการพร่องระบายน้ำนี่ในที่ประชุมเขาได้บอกไหมคะว่าจะสามารถคลี่คลายลงได้ประมาณเมื่อไหร่ยังไง คือตอนนี้ยังผลักดันอยู่นะครับผลักดันตามคลองตามสะพานใหญ่ๆที่สามารถที่จะผลักดันน้ำที่มันมาจากเขา ค่ะ ที่จะข้ามถนนที่จะข้ามถนนมานะครับเขาก็ผลักดันถ้าออกไปในทางเขาเรียกว่าทุ่งนาหรือว่าตามสวนเลือกสวนไร่นาต่างๆนี่ให้ผลักดันออกไปให้เยอะที่สุด ได้ เพื่อ ค่ะ ที่จะรองรับน้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดฝนไม่ตกในเย็นนี้หรือคืนนี้เนี่ย ค่ะ น้ำมันก็จะได้เบาบางลง ได้ค่ะ ครับ ก็ พี่ ภาวะ ไทยครับ หน่วยกำลังช่วยกัน ครับ ทุกหนทางนะครับ พี่ไทยครับตรงที่ผ่านมาตรงสี่แยกปฐมพรนี่นะฮะน้ำท่วม ครับ หนักเลยนะครับแล้วเป็นเส้นทางที่ลงไปสู่ภาคใต้ด้วย ตรงนี้เกิดผลกระทบเยอะไหมครับ เพราะว่าหลายคนต้องขนเสบียงต่างๆผ่านถนนเส้นนี้ไปภาคใต้ครับ ครับ คือตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับ แล้วก็อาสาสมัครทุกที่เลยนี่กำลังดูแลเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ที่ผ่านไปมาอยู่ปิกอัพผ่านได้นะครับปิกอัพที่ไม่ได้ยกสูงก็สามารถที่จะผ่านได้ แต่มีบางจุดบางช่วงเท่านั้นที่มันอาจจะลึกหน่อยแต่ถ้าผ่านมาได้มันก็โอเคแต่เขากำลังใช้เรียกถนนรอง ค่ะ เลี่ยงทางหลักไปนะครับ ค่ะ เลี่ยงออกไปเพื่อจะไปอ้อมผ่านไอ้ช่วงที่ถนนที่มันถูกน้ำท่วมมาให้ออกไปอ้อมไปหน่อยหนึ่งไกลหน่อยแต่ก็โอเค น้ำไม่ท่วมนะครับ ทุกคนกำลังทำงานกันแบบหนักมาก แต่รถสามารถที่จะโฟล์ไปเรื่อยๆผ่านไปได้เรื่อยๆไม่มีการติดขัดครับ ได้ น ค่ะ อกจากไปช่วยผู้ประสบภัยแล้วร่วมกตัญญูก็ไปเปิดครัวด้วยใช่ไหมฮะ ครับเอาโรงครัวเคลื่อนที่มาเมื่อวานนี้ผมอยู่ที่ปากพนังทำอาหารกล่องเนี่ยประมาณ 4,200 กล่อง แจกให้กับ1 อำเภอ 2 ตำบล ก็คือปากพนัง แล้วก็มีโก้งโค้ง แล้วก็แหลมตะลุมพุก ค่ะ ครับผม เพราะว่าเรามีมีครัวมาแต่ปัญหาอุปสรรคก็คือหาซื้อวัตถุดิบไม่ได้ อืม ผักก็หาซื้อไม่ได้ ค่ะ อุปกรณ์ที่เราเอามาใส่อะไรก็คือมันเขาเหมาหมดแบบว่าเหมาหมดร้านเลยอย่างเงี้ยบางทีจะคือแบบทุกอย่างเกลี้ยงหมดเลยครับ ค่ะ เพราะไม่พี่น้องประชาชนนี่เขาอาจจะเอาไปกักตุนเอาไว้เผื่อน้ำมาท่วมหลายวันประมาณนี้ครับ ค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็ประสานความช่วยเหลือจากส่วนกลางได้อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าหากคนกรุงเทพฟังอยู่ อยากจะช่วยเหลือบ้างอะค่ะ ก็สามารถไปได้ที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้เนาะ ครับ ได้ ผม ค่ะ ขอบคุณพี่ไทยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ครับ ขอบคุณมาก และผมขอ ค่ะ ขอบคุณท่านรองผู้ว่าจังหวัดชุมพรแล้วก็ท่านผู้ว่าด้วยนะครับ ที่ได้รับให้มอบหมายให้มูลที่ร่วมกตัญญูรับผิดชอบในพื้นที่ตำบลบ้านขุนกระทิงกับบ้านนานะครับ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ ครับ ทุกท่านนะคะ ขอให้คืนนี้ฝนไม่ตกแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รับขอบณรับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แหละค่ะ อัปเดตล่าสุดจากชุมพรนะคะ เห็นไหมคะแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงแล้วจะพ้นผ่านนะคะในพื้นที่ภาคใต้ไปแล้ว แต่ก็ยังทิ้งความเสียหายไว้อย่างหนักเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านลุ้นวันต่อวันนะคะ ในหลายพื้นที่เรื่องของฝนที่จะตกลงมา ประกอบกับน้ำป่าที่ชุ่มอยู่บนภูเขาเนี่ยว่ามันจะไหลทะลักลงมาเมื่อไหร่นะคะ ก็ชื่นใจที่มีกำลังใจลงไปช่วยแบบนี้ หลายหน่วยงาน ค่ะ หลายมูลนิธิที่ลงไป ค่ะ นะฮะแต่ว่าของร่วมกตัญญูก็ลงไปตั้งแต่วันแรก ๆ แล้วก็เหมือนตอนนี้ทยอยไล่ขึ้นมา ค่ะ ให้กำลังใจชาวขุนกระทิงกับบ้านนาที่ชุมพรด้วย